สุดท้ายจำเป็นต้องทำไหมคะหน่วยงานราชการเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่ากระทรวงทบวงกรมหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่เฉพาะบางกรณีไม่จำเป็นเฉพาะบางกรณีหรือเปล่าในตัวปีประกาศปี53นะครับที่ตัวคณะกรรมการนะครับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ช่วยกรุณาออกมาเนี่ยผมคิดว่าก็เป็น initiative ที่ช่วยทำให้ครับหน่วยราชการมีการปรับตัวเพื่อรองรับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลมากขึ้นผมคิดว่าก็คงต้องกลับมาดูแหละว่าสุดท้ายเนี่ยในพระราชบัญญัติเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าไงนะครับแล้วก็มีการยกเว้นใครไว้บ้างนะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าตัวพระราชบัญญัติเนี่ยมีการยกเว้นให้แค่เพียงหน่วยงานราชการที่เขาดูแลเช่นเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับหรือการฟอกเงินอะไรแล้วก็รวมถึงเรื่องของทางตุลาการเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยงานอื่นๆนะครับซึ่งไม่ได้เข้าข่ายนะครับก็คงไม่รอดนะครับจะต้องทำด้วยนะครับคราวนี้มันกลับมาถึงคำถามตอนแรกที่คุยกันไปว่าเอกชนต้องใช้เวลา3เดือน6เดือน8เดือนอันนี้หน่วยราชการเนี่ยมันจะเร็วหรือช้ากว่าคุณกิตติยานีคือจริงๆแล้วค่ะเรามองว่าการที่หน่วยราชการต้องเตรียมความพร้อมและต้องเตรียมภายใต้ PDPA ด้วยอะค่ะน่าจะใช้เวลามากกว่าเอกชนเพราะว่าเอกชนนะคะเหมือนสวมหมวกใบเดียวเนาะเป็นแค่ผู้ควบคุมข้อมูลที่ไม่ว่าจะเก็บข้อมูลจากฝั่งลูกค้าหรือลูกจ้างแต่ก็เป็นผู้ควบคุมอย่างเดียวไม่ได้มีอีกหนึ่งหมวกที่ไปกำกับเขาหน่วยงานของรัฐบาลนะคะหรือว่าราชการหลายๆที่เนี่ยสวมหมวก2ใบ1คือกำกับด้วยและ2อีกใบเนื้อคือเป็นผู้ควบคุมเองเวลาประชาชนทั่วไปติดต่ออย่างเงี้ยค่ะก็มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเองเขาก็เป็นผู้ควบคุมขาหนึ่งแต่อีกขาหนึ่งเขาเป็นผู้กำกับเขาเหมือนคล้ายๆเป็นผู้คุ้มกฎกับอินดัสทรีเขาที่มีเอกชนอีกมากมายที่อยู่ภายใต้เอกชนบางทีก็จะมองว่าเอ๊ะอยากให้ผู้คุ้มกฎออกกฎอะไรหรือว่าออกไกด์ไลน์ออกแนวทางอะไรบางอย่างให้คนที่เดินตามค่ะไปในแนวทางเดียวกันอินดัสทรีมูฟไปด้วยกันเนี้ยค่ะหลายๆครั้งเนี่ยหน่วยราชการก็เลยอาจจะต้องสวมอีกหมวกนึงว่าควรจะต้องออกไกด์ไลน์เฉพาะของเขาไหมเพื่อมาดูแลให้กับเอกชนที่อยู่ในภายใต้สังกัดเขาอะค่ะเดินไปในแนวทางเดียวกันไม่แตกแถวเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหมวก2ใบแน่นอนคล้ายๆโลก2ใบต้องใช้เวลาแล้วก็มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราชการเนี่ยต้องมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วยซึ่งเท่าที่ผมมีประสบการณ์เคยเห็นมานะครับแค่ออก TOR แค่ออกเงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้างก็ใช้เวลา2เดือน3เดือนก็มีนะครับถ้าเบื่อบวกเข้าไปนี่ไม่รู้ว่าที่เหลือนี่จะมีเวลาพอหรือเปล่า